เมื่อเราก้มมองพื้นดินใต้ฝ่าเท้าในสวนหลังบ้านเรามักจะนึกถึงไส้เดือนดินในฐานะสัตว์ตัวเล็กๆที่มีหน้าที่เพียงแค่ช่วยพรวนดินให้ต้นไม้แต่ในโลกของนิเวศวิทยาสมัยใหม่นักวิทยาศาสตร์ได้ขนานนามให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ใหม่ครับว่าพวกมันเป็นวิศวกรระบบนิเวศซึ่งคำนี้ถูกนิยามขึ้นครั้งแรกโดยคลิฟโจนส์และคณะในปี 1994 เพื่ออธิบายถึงสิ่งมีชีวิตที่ทำหน้าที่ปรับเปลี่ยนบำรุงรักษาหรือแม้แต่สร้างถิ่นที่อยู่อาศัยขึ้นมาใหม่ผ่านการแปรรูปวัสดุทางกายภาพรอบตัวทว่าทราบหรือไม่ครับว่าไส้เดือนดินนั้นเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตเดียวเท่านั้นครับเพราะหลังม่านของธรรมชาติที่ดูเหมือนสงบนิ่งยังมีสัตว์อีกนานาชนิดตั้งแต่ยักษ์ใหญ่แห่งแอฟริกาไปจนถึงสถาปนิกจิ๋วใต้มหาสมุทรที่กำลังทำงานหนักเพื่อโลกใบนี้จะมีสิ่งมีชีวิตใดบ้างไปติดตามกันเลยครับ1. นาคทะเลผู้ดูแลป่าเคลป์ในโลกใต้ทะเลนาคทะเลไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ที่น่ารักแต่มันคือแชมเปี้ยนผู้ต่อสู้กับสภาวะโลกร้อนตัวจริงผ่านกลไกที่เรียกว่าการควบคุมโดยผู้ล่านาคทะเลทำหน้าที่เป็นยามเฝ้าป่าโดยการกินหอยเม่นซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจที่ชอบกัดกินรากของป่าเคลป์หากไม่มีนาคคอยควบคุมหอยเม่นจะขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วและทำลายล้างป่าสาหร่ายจนกลายเป็นที่รกร้างของหอยเม่นหรือทะเลทรายใต้น้ำที่ไร้สิ่งมีชีวิตข้อมูลที่น่าทึ่งเปิดเผยว่าป่าเคลป์ที่ได้รับการปกป้องโดยนาคทะเลนั้นสามารถกักเก็บคาร์บอนได้มากกว่าพื้นที่ที่ไม่มีนาคถึง12เท่าซึ่งหากประเมินเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจในตลาดคาร์บอนปัจจุบันป่าเหล่านี้อาจมีค่าสูงถึง205ถึง400ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ 2. ช้างป่าแอฟริกาช่วยจัดการคาร์บอนบนบกนั้นไม่มีวิศวกรตัวไหนจะยิ่งใหญ่ไปกว่าช้างป่าแอฟริกาซึ่งถูกจัดเป็นวิศวกรเมกะเฮอร์บิวอร์หรือสัตว์กินพืชขนาดใหญ่ที่มีอิทธิพลต่อโครงสร้างป่าอย่างมหาศาลแม้พฤติกรรมการล้มต้นไม้และหักกิ่งก้านของมันจะดูเหมือนกับการทำลายล้างแต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือการจัดการป่าไม้ชั้นยอดช้างจะเลือกกินต้นไม้ขนาดเล็กที่มีความหนาแน่นคาร์บอนต่ำเปิดทางให้แสงแดดส่องถึงพื้นดินและลดการแข่งขันเพื่อให้ต้นไม้ใหญ่ที่โตช้าแต่กักเก็บคาร์บอนได้สูงเติบโตขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งนักวิจัยคาดการณ์ว่าหากโลกนี้สูญเสียช้างป่าไปความสามารถในการกักเก็บคาร์บอนเหนือพื้นดินในป่าแอฟริกาจะลดลงทันทีถึง 7% นอกจากนี้ช้างยังเป็นนักปลูกป่าผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการเตรียมเมล็ดก่อนงอกโดยเมล็ดพืชที่มีเปลือกแข็งหลายชนิดจำเป็นต้องผ่านกรดในกระเพาะของช้างเพื่อสลายเปลือกให้พร้อมงอกก่อนจะถูกถ่ายออกมาพร้อมมูลในพื้นที่ที่ห่างออกไป 3. บีเวอร์นักดับเพลิงมืออาชีพหากว่าช้างเป็นวิศวกรโยธาบีเวอร์ก็คือวิศวกรทางไฮดรอลิกแห่งโลกธรรมชาติพฤติกรรมการสร้างเขื่อนจากท่อนไม้หินและโคลนของพวกมันนั้นช่วยชะลอการไหลของน้ำลดความรุนแรงของน้ำท่วมปลายน้ำได้ถึง 30%เขื่อนเหล่านี้ยังทำหน้าที่เป็นไตของโลกที่คอยดักจับตะกอนดินกรองสารพิษและสลายปุ๋ยส่วนเกินจากภาคเกษตรกรรมทำให้น้ำที่ไหลผ่านเขื่อนบีเวอร์สะอาดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอีกทั้งพื้นที่ชุ่มน้ำที่บีเวอร์สร้างขึ้นมีความชื้นสูงจนกลายเป็นแนวกันไฟธรรมชาติที่ช่วยหยุดยั้งการลุกลามของไฟป่าที่ทวีความรุนแรงขึ้นและเป็นที่หลบภัยชั่วคราวให้สัตว์ป่าท่ามกลางกองเพลิงและเมื่อเวลาผ่านไปตะกอนที่สะสมหลังเขื่อนจะเปลี่ยนอ่างเก็บน้ำให้กลายเป็นทุ่งหญ้าบีเวอร์ซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรกรรมธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุ 4. แรดขาวเครื่องตัดหญ้ามีชีวิตในทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าแรดขาวทำหน้าที่เป็นเครื่องตัดหญ้ามีชีวิตที่มีน้ำหนักกว่า 2,300 กิโลกรัมพวกมันมีพฤติกรรมการเล็มหญ้าที่เฉพาะเจาะจงจนเกิดเป็นทุ่งหญ้าแรดซึ่งเป็นหย่อมหญ้าสั้นที่เขียวชอุ่มตลอดเวลาโดยพวกมันจะเล็มหญ้าในพื้นที่เดิมๆซ้ำไปซ้ำมาจนหญ้าในบริเวณนั้นสั้นเตียนและเรียบสม่ำเสมอเตี้ยกว่าพื้นที่รอบข้างซึ่งสัตว์กินพืชชนิดอื่นนั้นไม่สามารถรักษาความสั้นระดับนี้ไว้ได้เองหากไม่มีแรดขาวคอยจัดการทุ่งหญ้าเหล่านี้มีความสำคัญใน2มิติหลักมิติแรกคือความปลอดภัยเพราะหญ้าที่สั้นนั้นช่วยให้สัตว์กินพืชขนาดเล็กเช่นแอนทิโลปสามารถมองเห็นผู้ล่าได้จากระยะไกลมิติที่2คือการเป็นแนวกันไฟมีชีวิตเพราะหญ้าที่สั้นและเตียนจะมีปริมาณเชื้อเพลิงแห้งน้อยกว่าพื้นที่ข้างเคียงช่วยจำกัดวงและความเสียหายของไฟป่านอกจากนี้แรดยังเป็นเจ้าบ้านให้สิ่งมีชีวิตเฉพาะทางอย่างแมลงวันหนอนกระเพาะแรดซึ่งหากแรดสูญพันธุ์แมลงวันสายพันธุ์นี้และด้วงมูลสัตว์อีกหลายชนิด
ก็จะหายไปจากโลกนี้ด้วยเช่นกัน 5. มดและปลวกไส้เดือนแห่งเขตแห้งแล้งในภูมิภาคที่ร้อนจัดจนไส้เดือนดินไม่อาจอาศัยอยู่ได้มดและปลวกจะก้าวขึ้นมาทำหน้าที่เป็นวิศวกรใต้ดินแทนอุโมงค์จิ๋วที่พวกมันขุดสร้างขึ้นคือระบบวิศวกรทางไฮดรอลิกชั้นยอดที่ช่วยให้น้ำฝนแทรกซึมลงดินได้ลึกกว่าปกติถึง3เท่าข้อมูลจากการวิจัยในออสเตรเลียพบว่าการมีอยู่ของแมลงเหล่านี้ช่วยเพิ่มผลผลิตข้าวสาลีในพื้นที่แห้งแล้งได้สูงถึง 36%เนื่องจากพวกมันช่วยเพิ่มระดับไนโตรเจนในดินจอมปลวกยังทำหน้าที่เป็นเกาะแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่อัดแน่นด้วยธาตุอาหาร NPK และความชื้นสูงกว่าพื้นที่โดยรอบทำให้พืชพันธุ์รอบจอมปลวกเติบโตได้ดีแม้ในยามแห้งแล้งภูมิปัญญาดั้งเดิมในแอฟริกาตะวันตกยังมีการนำวัสดุไปล่อปลวกเพื่อฟื้นฟูดินที่เสื่อมโทรมให้กลับมาเพาะปลูกได้อีกครั้ง 6. ตุ่นวิศวกรระบายอากาศภายใต้สนามหญ้าและผืนป่าตุ่นคือสัตว์ที่ถูกเข้าใจผิดมากที่สุดชนิดหนึ่งหลายคนมองว่ามันคือศัตรูพืชที่ทำลายสวนแต่ในทางนิเวศวิทยาตุ่นคือวิศวกรผู้ทำหน้าที่การระบายอากาศในดินตุ่นมีความแข็งแรงมากกว่านักกีฬามนุษย์โดยมันสามารถยกน้ำหนักได้ถึง20เท่าของน้ำหนักตัวอุโมงค์ของมันช่วยให้น้ำและอากาศเข้าถึงรากพืชได้ง่ายขึ้นและตุ่นยังช่วยควบคุมประชากรตัวอ่อนแมลงปีกแข็งที่กัดกินรากพืชได้เป็นอย่างดีตุ่นไม่ได้กินรากพืชเหมือนหนูพุกแต่สิ่งที่มันทำคือการพลิกดินเพื่อกระตุ้นกิจกรรมทางชีวภาพใต้พื้นผิวทำให้ดินมีสุขภาพดีขึ้นอย่างยั่งยืน 7. นกหัวขวานช่างไม้สร้างบ้านนกหัวขวานคือสถาปนิกผู้สร้างอสังหาริมทรัพย์ป่าที่สำคัญที่สุดในป่าอเมริกาเหนือโพรงไม้ตามธรรมชาติมีเพียง1ใน10เท่านั้นแต่อีก 90% นั้นเกิดจากการขุดของนกหัวขวานโพรงเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นอย่างประณีตและลึกเพื่อความปลอดภัยเมื่อนกหัวขวานทิ้งรังไปในแต่ละปีโพรงเหล่านั้นจะกลายเป็นบ้านมือสองให้สัตว์อื่นกว่า20ชนิดที่ขุดโพรงเองไม่ได้เช่นนกฮูกนกนางแอ่นกระรอกบินและค้างคาวสิ่งที่น่าทึ่งคือโพรงเหล่านี้มีความสามารถในการจัดการอุณหภูมิที่ยอดเยี่ยมโดยภายในอาจอบอุ่นกว่าภายนอกถึง18องศาเซลเซียสในช่วงฤดูหนาวช่วยให้สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กประหยัดพลังงานและรอดตายจากการแข็งตายได้นานขึ้นอีก 5-7 ชั่วโมง 8. เต่าโกเฟอร์สร้างคอนโดมิเนียมใต้ดินในดินแดนสนลองลีฟทางตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกามีสถาปนิกที่ใช้เท้าหน้าซึ่งมีรูปร่างคล้ายพลั่วขุดเจาะลงไปใต้ดินอย่างขยันขันแข็งนั่นคือเต่าโกเฟอร์พวกมันคือหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการสร้างบ้านเพื่อแบ่งปันโดยการขุดรูที่มีความยาวได้ถึง15เมตร52ฟุตและลึกกว่า7เมตรหรือ23ฟุตรูเหล่านี้เป็นคอนโดมิเนียมใต้ดินที่มีความสำคัญต่อความหลากหลายทางชีวภาพอย่างยิ่งยวดจากการศึกษาพบว่ามีสัตว์ชนิดอื่นมากกว่า300ชนิดที่เข้ามาพึ่งพารูของเต่าโกเฟอร์เพื่อความอยู่รอดตั้งแต่สัตว์ขนาดใหญ่อย่างงูอินดิโกตะวันออกไปจนถึงสัตว์ตัวเล็กๆอย่างกบโกเฟอร์หรือแม้แต่ค้างคาวรูเหล่านี้คือปราการด่านสุดท้ายที่ช่วยให้สัตว์ป่ารอดพ้นจากไฟป่าซึ่งเป็นลักษณะธรรมชาติของพื้นที่รวมถึงอุณหภูมิที่ร้อนจัดหรือหนาวจัดภายนอกซึ่งหมายความว่าหากวิศวกรอย่างเต่าโกเฟอร์หายไปสปีชีส์อื่นๆอีกนับร้อยอาจต้องเผชิญกับการสูญพันธุ์ตามไปด้วย 9. แนวปะการังสถาปัตยกรรมมีชีวิตปะการังจัดอยู่ในกลุ่มวิศวกรแบบออโตเจนิกซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมผ่านโครงสร้างทางกายภาพที่เติบโตขึ้นจากการใช้ไอออนของแคลเซียมและคาร์บอเนตในน้ำทะเลมาสร้างเป็นโครงร่างที่แข็งแรงแนวปะการังได้รับการยกย่องว่าเป็นป่าไม้แห่งมหาสมุทรเนื่องจากเป็นรากฐานที่รองรับความหลากหลายทางชีวภาพสูงที่สุดในโลกแห่งหนึ่งโดยเป็นบ้านและแหล่งอาหารให้กับปลาและสัตว์ทะเลนานาชนิดบทบาทของแนวปะการังไม่ได้หยุดอยู่แค่การเป็นที่อยู่อาศัยแต่ยังเป็นแนวกั้นคลื่นธรรมชาติที่ช่วยลดพลังงานของคลื่นและพายุได้อย่างมหาศาลซึ่งเป็นประโยชน์โดยตรงต่อมนุษย์ในการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งและทำลายล้างจากน้ำท่วมความน่าทึ่งของวิศวกรชนิดนี้คือการมีวงจรป้อนกลับร่วมกับสิ่งมีชีวิตอื่นเช่นปลานกแก้วที่คอยทำหน้าที่เป็นคนสวนขูดกินสาหร่ายไม่ให้เติบโตคลุมปะการังจนตายพร้อมกับถ่ายออกมาเป็นทรายสีขาวที่เราเห็นตามชายหาดซึ่งแม้ตัวปะการังจะตายไปแล้วแต่โครงสร้างของมันยังคงสร้างมรดกที่คงอยู่ได้นานนับล้านปีกลายเป็นรากฐานให้ระบบนิเวศใหม่ได้เติบโตต่อไปอย่างยั่งยืน
หากโลกคือเมืองใหญ่วิศวกรเหล่านี้ก็คือทีมช่างประปาสถาปนิกและพนักงานรักษาความสะอาดที่ทำงานโดยไม่มีวันหยุดหากวันหนึ่งช่างประปาอย่างบีเวอร์หายไปหรือคนดูแลระบบคาร์บอนอย่างช้างวางมือเมืองทั้งเมืองย่อมล่มสลายระบบนิเวศที่ขาดวิศวกรธรรมชาติเหล่านี้ย่อมไม่อาจดำรงอยู่ได้ขณะที่มนุษย์เราผู้ที่เรียกตัวเองว่าเป็นผู้สร้างโลกใบนี้ลองคิดดูครับว่าหากไม่มีมนุษย์แล้วโลกนี้จะเป็นอย่างไรร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ CBD Morning Gummies มีส่วนผสมของโสมเกาหลีที่ช่วยลดความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักหรือว่านอนไม่พอพร้อมทั้งเสริมระบบภูมิคุ้มกันโดยรวมด้วยครับเป็นการทำงานร่วมกันแบบ Dual Effect คือกระตุ้นร่างกายให้ตื่นตัวพร้อมกับช่วยผ่อนคลายจิตใจด้วยคุณสมบัติของ CBD ผู้ใช้บางคนสามารถลดปริมาณการดื่มกาแฟในระหว่างวันลงได้อย่างชัดเจนโดยยังคงรู้สึกสดชื่นต่อเนื่องไปจนถึงช่วงบ่ายครับคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ